วันนี้อดัม walk through นะครับพาท่านผู้ชมกลับมาที่ครามสุขุมวิท 26 นะฮะคอนโดระดับ Luxury กับพื้นที่ 100 ตารางเมตรที่มีมูลค่าค่าตัวสูงถึง 33 ล้านบาทนะฮะใน EP ที่ 10 นะฮะผมได้พาท่านผู้ชมมา first time at Cram นะฮะเพื่อที่จะมาดูวิธีการทำงานของเรานะฮะว่าก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานที่เนี่ยเรามีขั้นตอนการทำงานแบบไหนบ้างนะฮะแต่สำหรับวันนี้ครบรอบ 1 เดือนพอดีนะฮะห้องนี้ก็ได้ทำการออกแบบแล้วก็ตกแต่งเสร็จสิ้นส่งมอบให้กับทางโอนเนอร์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะผมขอพาท่านผู้ชมนะครับมาติดตามความสวยงามที่นี่ไปพร้อมๆกันนะครับตามมาเลยครับผมพาท่านผู้ชมมาถึงที่ห้องแล้วนะฮะตอนนี้มาดูในส่วนแรกแล้วกันนะครับเป็นส่วนของ living room นะครับผมตัวนี้เราก็จะใช้งานดีไซน์นะครับเป็นในแนวทางของ modern minimal นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น 3D perspective ไว้ให้ดูด้วยนะครับตรงนี้นะฮะก็จะมีความเรียบง่ายนะครับดูโปร่งนะฮะเนื่องจากว่าที่เนี่ยได้เรื่องของฝ้าที่มันค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ฝ้าที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ3 เมตรนะครับเดี๋ยวผมขอพามาดูในส่วนแรกแล้วกันเป็นส่วนของทีวีวอลนะฮะตรงนี้เราจะใช้งานดีไซน์เป็นในแบบเรียบง่ายนะครับตรงนี้เราก็จะมีเป็นพระเอกของมันก็จะเป็นตัวงานของสีพ่นนะครับผนังตัวนี้ครับก็จะมีงานปาดมุมโค้งนิดนึงในส่วนของมุมตัวนี้ที่เราไม่อยากให้ว่าตัวทีวีตรงนี้มันรู้สึกเป็นเหลี่ยมมากนะฮะตรงนี้ด้านนึงเราก็ใช้ปาดด้านโค้งแค่ด้านเดียวนะครับมานี่นะเป็นงานสีพ่นไปแล้วก็ต่อมาก็จะมีแมททีเรียลที่ผสมก็คือจะเป็นตัวของงานหินอ่อนตัวนี้เราจะใช้เป็นหินบาราจิโอเป็นโทนเทานะครับฟินิชชิ่งนี่คือออริจินอลเลยนะไม่ได้มีการขัดฮอนอะไรแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ก็จะออกเป็นเงานิดนึงดูลักชัวรี่ขึ้นมานะครับน่าสนใจด้านล่างก็จะมีการซ่อนตัวไฟ LED strip light สีวอร์มไว้นะครับอยู่ที่ 3,500K นะครับด้านล่างตัวนี้นะฮะในส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานใช่ไหมครับก็จะมีตัวของตู้ตัวนี้ที่เราทำไว้เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บของได้นะครับในด้านบนตัวนี้เราก็ใช้เป็นตัวบานกดกระเด้งนะครับออกมาปุ๊บด้านในตรงนี้เราจะใช้งานเก็บพวกงานระบบนะครับก็คืออย่างอาทิเช่นพวกตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็ตัวของจะมีปลั๊กอะไรต่างๆพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราต้องการที่จะซ่อนไว้ในตู้นี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีช่องที่เจาะเชื่อมนะครับจากข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่างจะเป็นไวริ่งผ่านสายแลนนะฮะเข้ามาที่ device ไม่ว่าจะเป็นตัวทีวีนะครับจะมีตัวของซาวบาร์ของ Sonos ด้วยนะฮะแล้วก็ PS5 อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะลิงก์ผ่านสายแลนที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยด้านล่างนะฮะที่จะ connect มาไม่ให้เห็นสายต่างๆเลยนะครับตัวนี้ขอย้อนกลับมาก็ปิดได้ด้วยนะครับตอนนี้ผมพามาอีกหนึ่งมุมสำคัญนะฮะช่วงนี้เราก็ work from home กันเยอะใช่ไหมฮะมุมทำงานก็กลับมาเป็นมุมสำคัญของที่พักอาศัยเรานะฮะที่เราต้องให้ความสำคัญกับมันมากๆเลยนะฮะโอเคอันนี้จะ connect กันกับตัวทีวีวอลเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะตัวนี้ก็จะมีการเอาตัวไม้ใช้กับตัวท็อปตรงนี้ให้มันรู้สึกว่ามีความโฮมมี่ขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็จะสีของไม้ตรงนี้จะลิงก์กันกับตัวพื้นที่เป็น Engineer Wood ตัวนี้ของที่นี่เลยนะฮะก็จะดูสอดคล้องกันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะใช้หินตัวบาราจิโอเมื่อสักครู่เนี่ยไหลเชื่อมมาในส่วนนี้ก็จะเป็นแบ็กกิ้งด้วยบาราจิโอทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวเชลฟ์ของการวางของต่างๆพวกหนังสืออะไรพวกนี้ของตกแต่งต่างๆเนี่ยจะใช้เป็นงานสีพ่นแล้วก็ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวตู้สำหรับที่จะกดกระเด้งเก็บของข้างบนได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเราใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้ให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับสามารถเก็บของได้เยอะเลยนะฮะในส่วนชั้นต่างๆก็จะเหมือนกันนะครับมีการซ่อนไฟ LED strip 3,500K เป็นวงไว้ด้วยทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดที่เราเอามาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องการให้ผนังหินสวยๆตรงนี้มาถูกบดบังด้วยสวิตช์หรืออะไรที่มันมารบกวนสายตาเราก็ต้องหาการตำแหน่งในการที่จะติดตั้งตัวสวิตช์ไฟแอบไว้นะครับจะได้เห็นตรงนี้ก็ดูอลังการสวยงามนะครับมาดูในเรื่องของดีไซน์ที่เราคิดกันนะครับก็คือในตัวของฟังก์ชันปลั๊กต่างๆที่เราซ่อนไว้นะถ้าสังเกตเนี่ยการใช้งานตรงนี้ถ้าเรามีคอมพิวเตอร์มันจะเป็น iMac หรือว่าอะไรพวกนี้เราก็คำนึงถึงการที่จะเอาสายไปเก็บไว้ตรงไหนดีให้มันเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็ทำเป็นป๊อปอัพตรงนี้ขึ้นมานะครับด้านหลังตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาสายต่างๆ HDMI ต่างๆเนี่ยร้อยขึ้นมาที่ตัวจอของมอนิเตอร์ได้ด้วยที่จะไม่งั้นก็ถ้าไม่มีก็สายมันอาจจะรกรุงรังไม่ค่อยสวยงามประมาณนี้ครับ
มาดูต่อในอีกส่วนนึงนะครับเป็นตัวของฟีเจอร์วอลนะฮะตรงนี้เราจะใช้เป็นตัวหินเทียมนะครับเป็น Ariston White นะครับที่เราใช้ตัวนี้เนื่องจากว่ามันมีพื้นที่ค่อนข้างสูงนะครับจาก floor to ceiling ตัวนี้อยู่ที่3.20 เมตรนะครับเราก็เลยเลือกใช้ตัวหินเทียมเลยนะครับติดตั้งเข้าไปแล้วก็มีการเชื่อมต่อลายให้มันดูสมูทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสวยงามนะครับตรงด้านนี้ต่อมาด้านข้างๆก็จะเป็นตัวของตู้เก็บของนะครับตัวนี้เราใช้เป็นตัวตู้งานสีพ่นขาวเหมือนกันแล้วก็จะมีเป็นหน้าบานเป็นแบบเปิดนะครับเป็นตัวบานกระจกเงาประมาณนี้นะครับผมขอพาท่านผู้ชมมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัว Root Furniture ที่เป็น Coffee Table นะครับตัวนี้เราเลือกใช้ตัวท็อปหินเป็นตัวหินสตาตูนะครับตัวนี้แล้วก็จะเอามาแมทช์กับตัวขาที่มันเป็นขาสแตนเลสแฮร์ไลน์กันสีดำนะครับในเรื่องของการดีไซน์นะครับเราให้ความสำคัญไปในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเน็ตก็สังเกตได้ว่าด้านมุมทั้ง4มุมนี้เราจะมีการทำมุมโค้งไว้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นมุมตรงๆมุมฉากเนี่ยอาจจะเกิดการไปชนแล้วก็จะบาดเจ็บได้นะครับซึ่งก็ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นนะฮะซึ่งเราเลยเลือกใช้เป็นมุมที่เป็นมุมโค้งทั้ง4มุมครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้อง Process Room นะครับผมสำหรับห้องนี้นะครับก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึงใช่ไหมฮะโจทย์ของเราก็คือการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านมุมของผนังทั้ง2ข้างเนี่ยเราเลยเลือกที่จะใช้เป็นตู้เสื้อผ้าทั้งหมดนะฮะเป็นแบบ full size นะฮะซึ่งเราจะทำจากพื้นชนฝ้าเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ3 เมตรนิดๆนะครับประมาณนี้โดยที่ตัวบานเนี่ยตรงนี้ช่องทางเดินค่อนข้างแคบเราเลยเลือกใช้เป็นแบบบานสไลด์นะฮะซึ่งความพิเศษของตรงนี้มีอยู่ที่ตัวเฟรมสีของมันนะฮะโอนเนอร์เราต้องการคัสตอมไมซ์ใช่ไหมก็เลยบอกว่าเนี่ยขอเข้มขึ้นจากทางคาตาล็อกที่มีอยู่เนี่ยขอเพิ่มขึ้นอีก2เฉดนะฮะเพราะนั้นตัวนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าสีอะไรนะครับประมาณนั้นก็ส่วนกระจกก็จะใช้เป็นตัวยูโรเกรนะฮะตัวนี้แต่กระจกมันก็มีสเปคของมันแล้วนะฮะก็จะออกเป็นสีแบบเป็นสีชาออกดำๆนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เห็นของที่อยู่ข้างในตู้ด้วยนะฮะด้านในเนี่ยก็จะเป็นงานสีพ่นนะครับเป็นสเปคพิเศษเหมือนกันนะครับมันจะออกแบบไม่ใช่ขาวซะทีเดียวจะเป็นควันบุหรี่นิดนึงนะแล้วก็จะมีตัวซ่อน LED strip light เป็นแบบวอร์มไว้นะครับในส่วนของตู้เป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นแบบบานไซส์ทั้งหมดเลยนะฮะทั้ง2ด้านเลยนะฮะด้วยนะครับตรงฝ้าเพดานนี้เราจะใช้เป็นตัว LED strip ฝังไว้ที่ฝ้านะครับเราก็จะทำเป็นในแบบสี่เหลี่ยมก็เดี๋ยวผมจะขึ้น 3D perspective ห้องนี้ไว้ให้ดูเทียบกันเลยนะครับว่า AB before after ออกมาเป็นยังไงเป๊ะขนาดไหนนะครับผมขอพามาดูอีกจุดนึงแล้วกันเป็นเรื่องของผ้าม่านนะครับด้านนี้เราอยากให้มีแสงธรรมชาติเข้ามาบ้างนะแต่ถ้าสังเกตเนี่ยตัวผ้าเนี่ยปกติผ้าโปร่งทั่วไปก็จะเป็นผ้าขาวๆทั่วไปใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวนี้เราอยากให้สกินโทนของสีที่เนี่ยมันดูแมทช์กันทั้งหมดนะฮะเนื่องจากว่าอยากให้มันดูวอร์มนั้นตัวผ้าโปร่งที่เราใช้เนี่ยครับมันก็จะออกเป็นแบบเป็นฟิลลินินนิดนึงนะครับสีออกเป็นแบบน้ำตาลนิดนึงนะครับก็ผสมซ้อนกันกับตัวผ้าม่านหนานะครับที่จะเป็นแบบแบล็คเอาเป็นแบบผ้าม่านหลอนนะครับตัวนี้ถ้าผมปิดผ้าม่านปุ๊บห้องนี้ก็จะมืดสนิทกันความร้อนกันแสงนะครับห้องนี้ก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับตัว dressing table ตัวนี้ก็จะมีเป็นกระจกนะครับเป็นแบบมีไฟในตัวว่าเราต้องการให้เป็นแสงขาวใช่ไหมเวลาเราแต่งหน้าเพราะห้องนี้ไฟทั้งหมดที่เป็น environment ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแบบไฟส้มไปแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวถ้าเราแต่งหน้ากับไฟส้มมันก็อาจจะไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เราก็เลยต้องมีไฟสีขาวนะตรงนี้เป็นแบบ touch motion นะครับตรงนี้ก็เปิดปิดได้ระบบสัมผัสหรูหราไฮโซนะครับอันนี้แล้วก็ต่อมาที่ตัวท็อปตรงนี้เราก็จะใช้เป็นตัวท็อปหินนะครับเป็นหินสตาร์ตูที่จะลิงก์กับตัวของห้อง living room นะครับประมาณนี้เราก็มีเหลือสแลบอยู่แล้วก็มาใช้ตรงนี้ด้วยเพราะเวลาเราซื้อเนี่ยเราซื้อทั้งสแลบเลยใช่ไหมฮะเราก็มาใช้ตรงนี้ก็ดูแมทช์กันทั้งหมดนะครับในเรื่องของ mood and tone ในห้อง closet room นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องสุดท้ายนะครับเป็นส่วนของห้อง Master Bedroom นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัว 3D Perspective ไว้ตรงนี้นะครับจะเทียบไปเลยนะว่า before after ที่เราทำไว้มันจะเหมือนเป๊ะขนาดไหนนะครับไป
โอเคคราวนี้ผมขอมาเริ่มในส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของตัว headboard นะครับจะมี2ส่วนผสมนะครับในด้านบนจะใช้เป็นตัว wallpaper สีเทานะตัดกับตัวคิ้วสีดำนะครับซึ่งมันเป็นแบบ random นะครับเราต้องการที่จะพรีเซนต์ในเรื่องของเส้นให้มันเป็นนำสายตามาเนื่องจากว่างานที่นี่เป็นงานแนวมินิมอลใช่ไหมเราต้องการที่จะสื่อถึงความเนี๊ยบความมีเส้นสายในส่วนของอิเลเมนต์ต่างๆในห้องนี้นะครับในส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเฮดบอร์ดที่เป็นหุ้มด้วยหนังนะครับโทนเทาเหมือนกันก็จะแมทช์กันในเรื่องของสีนะครับที่เราเลือกใช้ตัวนี้เนื่องจากว่าเราต้องการทางโอนเนอร์เนี่ยเวลาที่จะพักผ่อนจะนอนดูทีวีประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีหัวมาชนตรงนี้ก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุไม่บาดเจ็บไม่เจ็บหัวนั่นเองนะประมาณนี้นะครับในส่วนของฟังก์ชันนะครับก็จะมีเป็นตัววอลแลมป์2ข้างซ้ายขวานะครับก็จะมีตัวสวิตช์ปิดเปิดแยกกันอิสระทั้ง2ด้านแล้วก็จะมีด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวของสวิตช์ปิดเปิดของดาวไลท์นะครับเป็นแบบ two way นะฮะคือประมาณว่าถ้าเกิดทางโอนเนอร์ง่วงแล้วต้องการจะนอนแล้วเราสามารถที่จะปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องลุกไปตรงนู้นนะครับเรื่องฟังก์ชันอย่างที่2ที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ Night Table ที่มีอยู่2ข้างนะครับตรงนี้เราจะใช้เป็นตัวหิน Emerald Grey นะฮะอันนี้เราจะเอามาขัดฮอนนะครับเราต้องการพรีเซนต์ถึงความดิบนิดนึงนะแต่ว่าดูเป็นธรรมชาติประมาณนี้นะฮะเราก็เลยเลือกที่จะเอามาขัดด้านขัดฮอนผิวสัมผัสอันนี้ส่วนด้านมุมเนี่ยเราจะมีการทำให้มันโค้งนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นมุมฉากก็อาจจะรู้สึกอันตรายนิดนึงนะเวลาเดินมืดๆอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องของเตียงนะครับตัวนี้จะเป็นเตียงคัสตอมพิเศษนะครับเป็นไซส์6ฟุตนะฮะถ้าสังเกตเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะเราก็เลยต้องการที่จะคัสตอมมันนิดนึงนะครับก็จะหุ้มด้วยหนังเช่นเดียวกันกับตัวหัวเตียงประมาณนี้นะครับผมขอพามาดูในส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนของปลายเตียงนะครับเป็นตัวผนังทีวีนะครับตรงนี้เราก็จะใช้ตัวหินเป็น Emerald Grey นะฮะสื่อถึงความมินิมอลนะครับแล้วก็ความ Luxury Elegant ด้วยนะครับประมาณนี้ก็จะมีเรื่องของการที่จะเอามาขัดฮอนเหมือนกันนะครับขัดด้านเหมือนกันก็จะเหมือนกับตัว Night Table เมื่อสักครู่นะฮะความละเอียดของทางดีไซเนอร์เราก็คือจะเป็นเรื่องของการที่จะเอาหินที่มีไซส์ที่มันจำกัดเนี่ยเอามาวางแพทเทิร์นเรียงรายแบบไหนจะแบ่งจังหวะการจบงานแบบไหนให้มันลงตัวสวยงามนะฮะให้รู้สึกว่าโอเคเหมือนว่าเป็นซีมเลสประมาณนั้นนะฮะซึ่งเราก็จะใช้ตัวคิ้วเนี่ยเอามาเบรกไว้นะเป็นช่องไว้นะครับแล้วก็ด้านตรงนี้ที่เราเว้นร่องไว้เหมือนในหลายๆงานที่เราทำนะฮะก็คือจะมีการเว้นร่องไว้ที่4มิลนะฮะซึ่งเราอยากให้มันรู้สึกว่าตัวหินเนี่ยมันแยกออกจากกันไปเลยไม่ต้องมาชนกันหรือไม่ต้องมายาแนวอะไรประมาณนี้เลยนะฮะก็จะดูสวยงามลงตัวนะครับต่อมาในเรื่องของความละเอียดอีก1เรื่องนะครับที่เราให้ความสำคัญก็คือการซ่อนสายต่างๆใช่ไหมเหมือนทุกๆ EP นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวทีวีเอามาเมาส์ติดกับผนังเลยนะฮะแล้วก็จะมีตัวซาวบาร์ของ Sonos ด้วยเป็นอยู่ด้านล่างแล้วก็เราจะมีการซ่อนสายปลั๊กอะไรต่างๆอยู่ด้านหลังทีวีซ่อนไว้หมดทั้งหมดแล้วนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับการ walk through นะฮะที่คอนโดครามสุขุมวิท 26 นะฮะสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการให้เรานะครับออกแบบตกแต่งนะฮะสไตล์นี้นะครับสามารถที่จะติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram หรือว่าทาง YouTube นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลนะครับไว้ที่ description ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะทาง Channel Adam Decor Center ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดงานสวยๆที่จะมีออกมากันอย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมและ Adam Walk Through ต้องขอขอบคุณและขอตัวไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ